ซุปเปอร์100กับอัจฉริยะนักผจญภัยโอ้โหอันนี้เอาแนวเอดเวนเจอร์มากปลาวานพิชคาตอ่ะชื่อทับครับปัจจุบันเป็นอินฟลูเอนเซอร์ยูทูบเบอร์แล้วก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับอุปกรณ์ตกปลาครับเดินทางไปทั้งหมดกี่ประเทศแล้วครับว่าน่าจะ30 ประเทศอยู่ครับบุกทวีปแอฟริกาครับจะเดินทางไปที่ประเทศแห่งหนึ่งซึ่งผมเชื่อว่าพวกเราไม่เคยไปประเทศที่ว่าคือประเทศยูกันดาครับยูกันดาโอ้โหควันโอ้โหปลาแซลมอนมา1 ตัวจับปิรันย่าแรงฟันของปิรันย่านี่มหาศาลดูโอ้ยปิรันย่าคือแก่งไปถึงช่วงโอ้อันนี้เอาแนวเฮ้ยแอดเวนเจอร์มากโอ้ตัวนี้ไม่ต่ำกว่า10 โลแน่นอนเฮ้ยปลาวานพิชคาตอ่ะอยากไปดูว่าฟิชนะครับโอ้เอาแนวแบบแอดเวนเจอร์มากโอ้โหสวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับชื่อทับมิทรัพนาครับเป็นคนสมุทรปราการครับคุณทับนะคะใช่ชื่อทับครับโอ้โหเมื่อกี้คืออะไรอ่ะทำไมถึงแอดเวนเจอร์ขนาดนี้ครับปัจจุบันทำอาชีพอะไรคะปัจจุบันเป็นอินฟลูเอนเซอร์ยูทูบเบอร์ติ๊กต็อกเกอร์แล้วก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับอุปกรณ์ตกปลาครับเดินทางไปทั้งหมดกี่ประเทศแล้วครับที่แบบไปตกปลาว่าน่าจะ30 ประเทศอยู่ครับโอ้ทำไมต้องไปแบบหลากหลายที่อย่างนั้นด้วยคะเพราะว่าปลามันคือเป้าหมายที่เราอยากจะไปเราอยากจะรู้แหล่งกำเนิดแหล่งที่อยู่ของมันนะครับว่ามันอยู่ยังไงส่วนตัวชอบในการที่แบ่งปันเพราะว่าหลายๆคนอาจจะเคยเห็นว่ามันอยู่ในตู้ปลาอยู่ในสวนสัตว์แต่ว่าไม่รู้จริงๆว่าสภาพแวดล้อมจริงๆของมันเป็นยังไงแล้วพอเราได้ไปศึกษาไปได้ข้อมูลเหล่านี้กลับมาแล้วเอามาแชร์เรารู้สึกว่าเราได้ให้ความรู้คนแล้วคนก็ประทับใจในสิ่งที่เราทำแล้วปลามันคือจุดหมายที่เราไปก็จริงแต่เส้นทางที่เราไปเราได้อะไรหลายๆอย่างมากกว่านั้นมันเลยเป็นแพชชั่นส่วนตัวในการเดินทางครับแล้วจุดเริ่มต้นของการเป็นนักผจญภัยเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่ครับก็ถ้าตกปลาผมจะเริ่มตั้งแต่เด็กๆแล้วแต่ว่าการผจญภัยก็คือตอนเด็กไปนิวซีแลนด์เรียนภาษาแล้วก็เรียนเกี่ยวกับธุรกิจเรียนอะไรเงี้ยแล้วเราก็ไปเจอคณะท่องเที่ยวผจญภัยนะครับแล้วพอเราได้ไปสัมผัสมันได้อยู่ใกล้นกเพนกวินเราได้อยู่ใกล้ๆปลาวาฬเราก็รู้สึกว่าไอ้สิ่งเหล่านี้มันสวยงามแล้วมันแบบว่าโลกเรากว้างขึ้นเราก็เลยอยากจะเข้าใกล้มันมากขึ้นเราก็เลยไปโรงเรียนคณะนั้นนะครับชื่อคณะภาษาอังกฤษชื่อว่าอะไรนะคะAdventure Tourism Adventure Tourism แล้วก็โดยตรงเลยเป็นบางประเทศอย่างที่แถว UK ก็จะเป็น Outdoor Education เรียนมาก็เป็นครูได้เป็นครูในสายการท่องเที่ยวผจญภัยเรามีวุฒิรองรับผมเอกสโนว์บอร์ดกับเอกซีคายักแล้วก็ล่องแก่งโอ้โหนี่มันคือวิชาเรียนที่มันมากเราจะสอนกันแบบว่าคนนี้ฝรั่งมาสอนแล้วก็ถ่ายทอดกันกับชาวบ้านแต่อันนั้นเขาเรียนเป็นดีกรีลงมานี่มีเป็นดีกรีให้เลยนี่จนถึงปริญญาโทแล้วตอนนี้ผมจบอนุปริญญาที่นิวซีแลนด์เสร็จแล้วก็ไปแคนาดาเพื่อ complete ปริญญาในสาขาท่องเที่ยวผจญภัยครับเท่าที่ดูในคลิปเนี่ยมันดูแบบมันไม่ใช่ท่องเที่ยวธรรมดามันแบบมันผจญภัยแล้วก็ออกแนวแบบเสี่ยงด้วยเนาะอันตรายด้วยอันนี้เคยเจอเหตุการณ์ที่แบบเวลาที่ผมไปส่วนมากมันจะอยู่ในที่ผมควบคุมได้คือ risk management ที่ผมmanage การความเสี่ยงด้วยตัวเองและการตกปลาเนี่ยในครั้งหนึ่งในชีวิตที่คิดว่าปลาตัวนี้โอ้โหเราเจอแล้วแบบดีใจที่สุดเป็นปลาที่
สปปลาวครับ ครับ ชื่อว่าปักกั้งหรือว่าชื่อวิทยาศาสตร์นะครับLuisocyprinus stilulatus นะครับตอนนั้นผมไปเสิร์ชในเว็บของฝรั่งนะครับมันไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับตรงนี้เลยแล้วฝรั่งเขาก็ท้าทายกันในเว็บบอร์ดเขาว่ามันเป็นปลาที่คุณจะหาข้อมูลยังไงก็ไม่เจอเพราะว่ามันไม่มีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์มากนะครับก็คือมันเป็นข้อมูลเก่าๆที่ก็ตอนค้นพบเมื่อหลาย10 ปีที่แล้วผมก็เลยได้เดินทางเข้าไปแล้วก็มันอยู่ในป่าลึกจริงๆป่าต้นน้ำนะตอนที่ได้ไปก็ได้ไปถ่ายทำภาพเป็นวิดีโออันแรกของโลกเลยตอนนั้นก็ตื่นเต้นกันมากว่าเฮ้ยปลาอย่างเนี้ยมันอยู่ที่เซาท์อีสต์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเรามีปลานักล่าที่อยู่ต้นน้ำอย่างนี้เหรอนั่นมันคือโมเมนต์ภูมิใจของในฐานะนักตกปลาและนักผจญภัยที่สามารถนำข้อมูลเหล่านี้มาให้นักวิทยาศาสตร์หรือนักวิชาการหรือให้คนรักปลาทั่วโลกมองว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ยังมีปลานักล่าอยู่ในป่าต้นน้ำอยู่ที่หายไปแล้ววันนี้มันยังอยู่ครับน่าตื่นเต้นนะถ้าเจอคงแบบครับแล้วทำงานกับองค์กรไหนที่เคยทำมาแล้วรู้สึกภูมิใจที่สุดคะน่าจะเป็นการทำงานกับสถาบันวิจัยโรคสัตว์น้ำจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับเกี่ยวกับปลากระเบนราหูหรือกระเบนน้ำจืดของเรานั่นเองนะครับซึ่งถือว่าเป็นปลาน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับแล้วเรามีมันอยู่ที่แม่โขงมีอยู่ที่บางปะกงแม่กลองแล้วก็เจ้าพระยาวิธีที่จะเลือกจับมันได้ก็คือการตกด้วยคันเบ็ด1 ต่อ 1กับเบ็ดเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะจับเนี่ยกระเบนราหูโดยไม่กระทบปลาอย่างอื่นแล้วการที่เราเอามาเนี่ยเราก็ได้ตัว1 ตัวเราสามารถศึกษามาได้หลายๆอย่างเกี่ยวกับการดำรงชีวิตของมันอายุของมันนะครับเราได้ทำงานร่วมกับสถาบันวิจัยตรงนี้ผมรู้สึกว่าในฐานะนักตกปลานักผจญภัยเราได้สร้างอะไรต่างๆให้เป็นประโยชน์ต่อสังคมได้แล้วอยากจะไปแอดเวนเจอร์ที่ไหนที่ยังไม่ได้ไปน่าจะไปที่ริพับลิกคองโกนะครับเพราะคองโกถือว่าเป็นประเทศที่อยู่ในเรดลิสต์เลยว่าเป็นประเทศที่ค่อนข้างเสี่ยงต่อการไปแม่น้ำคองโกเป็นหนึ่งแม่น้ำสายที่ยาวสุดในโลกและยาวสุดในแอฟริกามีหลายๆอย่างที่เรายังไม่เคยเห็นในแม่น้ำคองโกนะครับแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะใช้ทุนทรัพย์สูงแล้วก็ใช้เวลามากการศึกษาก็ต้องใช้เยอะภาษาอังกฤษอย่างเดียวก็ไม่พออาจจะต้องไปเรียนเฟรนช์แล้ววันนี้ความฝันครับที่มาขอวันนี้คืออะไรครับอยากให้ไปช่วยสถาบันวิจัยโรคสัตว์น้ำจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับเป็นสถาบันที่ผมได้เข้าไปร่วมนะครับเวลาที่ผมจับปลากระเบนราหูได้นะครับแต่ว่าต้องขอบอกก่อนว่ากระเบนราหูตอนนี้ขึ้นพรบคุ้มครองไปแล้วการที่เราไปตกมันขึ้นมาอย่างเงี้ยเราสามารถศึกษาวิจัยและค้นคว้าเกี่ยวกับการเจริญเติบโตของมันสิ่งแหล่งที่อยู่ของมันเพื่ออนุรักษ์มันไว้เพราะมันคือปลากระเบนที่ใหญ่ที่สุดในโลกนี้แล้วก็เป็นปลาน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในโลกและอยู่ประเทศไทยนะครับก็เลยอยากจะรักษาไว้ขณะที่เราตกปลากระเบนเหล่านี้ที่อยู่น้ำจืดบางทีเราก็เจอปลาฉลามที่เข้ามานะครับในแหล่งน้ำจืดมันทำให้เราได้ค้นคว้าได้ข้อมูลต่างๆเหล่านี้เพื่อแชร์กับสถาบันวิจัยและก็นักวิชาการนะครับก็เลยอยากให้เราช่วยกันรักษานะครับแล้วก็เอาเงินตรงนี้เข้าไปช่วยในสถาบันวิจัยโอ้เนี่ยปลาฉลามทำไมเขาไม่อยู่น้ำจืดอะคะนี่คือเพราะว่ามันคือฉลามชนิดเดียวในโลกที่สามารถอัดแอปตัวให้อยู่กับน้ำกร่อยน้ำจืดน้ำเค็มได้การที่เรารู้ว่าปลามันยังอยู่ในแหล่งน้ำจืดก็เป็นข้อมูลที่สำคัญสำหรับการศึกษาค้นคว้าและวิจัยนะครับปลาฉลามมันก็เป็นส่วนสำคัญในระบบนิเวศถ้าขาดฉลามไปทุกอย่างก็จะแย่นะครับโอ้โหเยี่ยมครับเอาละพวกเราอยากทัวร์แล้วค่ะพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเชิญค่ะสวัสดีครับขอบคุณมากๆที่มารายการครับท่านผู้การครับทีมงานเราเบื้องหลังนะครับเราพูดคุยทำงานร่วมกับทัพมาเกือบ2 ปีนะใช่คือคุยกับทัพว่าทัพเรื่องแอดเวนเจอร์หรือว่าเรื่องระบบนิเวศเกี่ยวกับเรื่องปลาเนี่ยเราจะถ่ายทอดให้คนได้ยังไงบ้างก็ในเมืองไทยตรงไหนไปได้เขาจะไปเมืองนอกเมื่อไหร่จนกระทั่งเรารู้ว่าทัพจะเดินทางไปที่ประเทศแห่งหนึ่งซึ่งผมเชื่อว่าพวกเราไม่เคยไปประเทศที่ว่าคือประเทศยูกันดาครับยูกันดาประเทศนี้มีอะไรที่ทัพสนใจเป็นพิเศษครับเป็นจุดเริ่มต้นของแม่น้ำไนล์ซึ่งเป็นแม่น้ำสายที่ยาวมากคือความที่เขายาวมากครับตรงนั้นน่าจะมีสิ่งมีชีวิตที่หลากหลายมากอาศัยอยู่ที่นั่นและที่นี่ครับเป็นภารกิจที่เราทำร่วมกับทัพให้เขาไปบันทึกเรื่องราวการผจญภัยมาฝากพวกเราทัพครับรบกวนยืนข้างโต๊ะเลยครับท่านผู้ชมครับท่านคณะกรรมการครับทัพจะพาพวกเราไปยูกันดาครับเชิญครับสุวรรณภูมิประมาณเดือนกุมภาไหมครับกุมภาครับกุมภาที่ผ่านมานะครับ
นี่คืออุปกรณ์ตกปลาเนาะ ใช่ครับ เดินทางกี่ชั่วโมงครับ ไปจากนี้ไปโดฮาก็ประมาณ 5-6 ชั่วโมงครับ ครับ ไปโดฮาแล้วก็ไปเอนเทเป้ รวมๆกันกี่ชั่วโมงอะครับ ประมาณเลเวอร์ได้ก็ประมาณเกือบวันหนึ่งครับ โอ้ใช้เวลาร่ว แต่ ม ไม่ วั ใช่ น นั่นคือแค่ถึงประเทศเขายังไม่รวมที่ว่าต้องนั่งรถนั่งเรือไปอีก เนี่ยอยู่ที่เอ็นทาเปแอร์พอร์ตนะฮะแอร์พอร์ตในเมืองหลวงคัมพาลายูกันดานะครับ นี่ถึงยูกันดาแล้ว ใช่ครับ แต่ต้องเดินทางต่อไปอีก เริ่มเดินทางแล้ว sorry วันนี้คนที่ดูแลเรา ใช่ครับคือเป็นแท็กซี่ไม่ใช่คนดูแลเรา อ๋อเฉพาะเป็นแท็กซี่พาเราไป ผมหาแท็กซี่ครับ ไปถึงจุดหมายที่เราอยากไป ครับ ตรงนี้นั่งรถไปอีกไกลไหมครับ ตัวนี้นั่งไป3 ชั่วโมงครับอันนี้คือทะเลสาบวิกตอเรียทะเลสาบที่ใหญ่สุดในแอฟริกานะครับ โอ้ นี่เขาก็ทำประมงมีปลานิลมีปลาระพง ปลานินบ้านเราเนี่ยเหรอครับ ปลานิลเราต้องเรียกปลานิลบ้านเขา อ๋อปลานินบ้านเขาแต่ เพราะว่า คล้ายเราไหม เพราะว่าเราเอามาจากเขา อ๋อเรามาจากเขาเหรอครับ ต้นกำเนิดของปลานิลในโลกนี้ก็คือแม่น้ำไนาย อ๋อ คือทะเลสาบวิกตอเรียคือจุดกำเนิดแหล่งอาหารของทั่วโลกดีกว่าเพราะว่าปลานิลเราบริโภคกันทั่วโลก ผู้นี่ดูปลานินที่ลาเปีย นี่ไหมครับปลานิน นี่ครับปลานิลครับเนี่ยปลานิลเขา คือนี่คือปลานินแท้ๆนะปลานินแท้เลยที่มาจากแม่น้ำนาวคือปลานินเนี่ยมันเกิดที่แอฟริกานะครับไม่ใช่มาจากเมืองไทยนะ นี่คือปลาดุกที่เราบริโภคกันแต่นี่คือปลาดุก อู้แต่ดูตัวใหญ่นะครับ นะครับแล้วเราก็เอามาผสมจนเป็นปลาดุกที่เราบริโภคกันทุกวันนี้ปลาดุกย่าง แต่เนี่ยเรามีการผสมกันที่นี่นะครับแต่ต้นกำเนิดก็มาจากแอฟริกาเหมือนกัน นี่คืออะไรครับ คือปลานิลลมควันนะครับ ลมควันปลากระพงแม่น้ำนาวลมควันปลานินลมควันต้องขัดก่อนนะครับขัดก่อนให้เงา เขารมควันเพื่ออะไรครับ ลมควันเพื่อได้อยู่ได้นานเพราะว่า อ๋อ ทะเล คือการ สาบ ถนอมอาหารเหมือนบ้านเราแดดเดียวไหม นะครับแต่ว่านี่เขาใช้ควัน อ๋อ แล้วก็ลมควันในนี้ อ่าน นะครับลมควัน เพื่อให้เขามีอายุยาวนาน อายุยาวนานเพื่อที่จะส่งออกไปประเทศที่อยู่ใกล้ๆของเขา ครับสักครู่นะครับ อยากถามเรื่องราคาครับเนื้อปลานินเขากับเราถ้าเทียบใครแพงกว่า ตัวที่เขาลมควันเสร็จแล้วอ่ะจะอยู่ที่ตัวละ200 บาท แล้วน้ำหนักล่ะ น้ำหนักประมาณโลนึง แล้วถ้าบ้านเราถ้า บ้าน เทียบ บ้านเราถ้าเราซื้อตลาดแล้วแต่นะครับก็จะประมาณสัก60-80นะครับ80 บาท ราคาของเราถูกกว่าถือว่าใกล้เคียงไหมครับ ผมว่าของเราน่าจะแพงกว่านิดนึงถ้าลมควันแล้ว ของเราราคาแพงกว่านิดนึง ใช่ แต่ว่าใกล้เคียง ใกล้เคียง ใกล้เคียงกันนะครับชมต่อเลยครับ นี่ก็คือ โอ้โหนี่ปลาอะไรครับ นี่คือปลากระพงแม่น้ำไนายครับ โอ้โห กระพงแม่น้ำนาวที่เรามาตามหานี่อยู่ที่มาร์เก็ตแล้วนี่เห็นไหมเราต้องมาว่าปลาอะไรมันอยู่ที่ไหนบ้าง บ้านเราก็มีกระพงครับ แต่ว่าคนละสายพันธุ์กันใกล้เคียงกันครับ โอ้โหนี่ใหญ่มากนะ นี่ ครับ นี่คือตัวเล็กของเขากระพงแม่น้ำไนายตัวได้ใหญ่สุด200 กิโลครับแต่กระพงบ้านเราไม่มีทางโตถึงขนาดนั้น ในบ้านเราเท่าที่ข้อมูลที่ทัพมีอะครับที่เรากินกันส่วนใหญ่มันสักกี่กิโลครับ ที่เราอยู่ในร้านอา ร้านอา หา หาร รส่วนมากก็ ทอดน้ำปลา 8ขีดถึง1 กิโล 8 ขีด 1 กิโล ใช่ครับ แต่ที่แม่น้ำในประมาณเท่าไหร่นะครับใหญ่สุด 200ครับ โอ้โหในบ้านเราตัวใหญ่ๆประมาณสักกี่กิโลครับ ใหญ่ๆ30 ก็มีครับแต่ก็หายาก แต่บ้านเราไม่ถึง100 โล ไม่มีทางถึงครับบ้านนู้นเขาเกือบ200 โลเลย 200นี่โอ้โห ใหญ่มากใหญ่มากจริง โอ้โห200 เลยนะ นะครับ ซึ่งอยู่ในแม่น้ำใน ๆ เนี่ อยู่ในแม่น้ำจืดด้วยครับอยู่น้ำจืด 100%ไม่ออกทะเลปลากระพงบ้านเราอ่ะจะออกทะเล ครับ แล้วกลับมาอยู่น้ำกร่อย แล้วก็ออกมาแพร่พันธุ์ใน โอ้แต่เขา น้ำจืด 6,000 กิโลอะความยาวอะ ปลาอยู่ทั้ง 6,000 กิโลเลย โอ้โหแล้วเขามีห้ามจับเขามีอะไรไหมครับ มีโซนที่ไปก็คือพวกอุทยานอะไรเงี้ยเขา อ่า ห้ามจับ แต่ว่าพออยู่ในทะเลสาบวิกตอเรียอะไรเงี้ยมันก็จับได้หมดอย่างที่เห็นก็ปลาจะไม่ใหญ่มากเมื่อมีการประมงขึ้นมาปุ๊บ โอเค ปลาก็จะไม่ใหญ่ แต่ว่าที่เราไปอ่ะเราจะเข้าไปในอุทยาน ซึ่งที่นั่นเขาสนับสนุนการตกปลาอนุรักษ์นะครับตกและปล่อย ตกอนุรักษ์คืออะไรครับ คือตกใช้วิธีที่ดีที่สุดสำหรับปลาแล้วก็ คือยังไงครับดีที่ คือ สุด ใช้เบ็ดกับ ใช้เบ็ด ใช้1 ต่อ 1 อ่า เบ็ดกับคัน ครับ เพื่อตกแล้วก็ปล่อย อ๋อตกได้เรียนรู้เข้าใจ เรียนรู้ ศึกษาแล้ว ใช่ครับ ปล่อยเขาไป แต่ว่าถ้าเราใช้แห่ใช้อวนนะครับ
ปลามีโอกาสตายสูง เพราะมันจะหายใจไม่ออกแล้วมันก็จะโดนทับๆ เดี๋ยว แล้ พี่ ว สุ ก็ ต้อง จะ เข้าใจ ตาย ก่อนถ้าสมมติเราตกปลา ครับ เราจับมาศึกษาเข้าใจเรียนรู้แล้วเราปล่อยเข้าไปเนี่ยเขาบาดเจ็บเยอะไหมครับ มันมีวิธีดูแลอยู่ครับแล้วเราก็เลือกอุปกรณ์ถ้าเราใช้อุปกรณ์ไม่ดีอุปกรณ์ที่ไม่เข้าใจต่อชนิดของปลาก็จะกลืนเบ็ดหรือว่าจะติดส่วนที่เป็นอันตรายของปลาและคือ โอเค ทักษะของนักตกปลาด้วยว่ามีผลต่อการปล่อยปลาถ้าเราทำความเข้าใจมีความเชี่ยวชาญชำนาญมากขึ้น เราก็จะรู้ว่าเราจะทำไงกับปลาตัวนี้ให้ปลาตัวนี้อยู่ นั่นหมายความว่าจากนี้ไปเนี่ยทัพจะไปในที่ที่เป็นอุทยาน เป็นอุทยานครับ แล้วก็ไปเพื่อศึกษาเรียนรู้เข้าใจและใช้อุปกรณ์ที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับปลา ใช่ครับเพราะไม่งั้นรัฐบาลเขาไม่สนับสนุน อ๋อ ให้คนเข้าไปตกปลาในอุทยาน เพราะว่าเขามีรายได้ที่เข้าอุทยานมาก แต่จับไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นปลาตัวนี้ จับได้ปุ๊บต้องปล่อย จับได้แล้วต้อง เอาออก ปล่อย มาไม่ได้ ก็คือทำตามกฎของเขาทุกอย่างเขาจะมี เข้าใจแล้วครับ คนที่ เข้าใจแล้วครับ คอยดูแลและควบคุมเรา แล้วที่ทัพจะไปเขาเรียกว่าอุทยานอะไรครับ อุทยานแห่งชาติเมืองชินสันฟอร์ครับ ที่นี่มีอะไรน่าสนใจครับ มีน้ำตกที่สวยมากเป็นติดอันดับโลกเลยครับ แล้วปลาที่อยู่ในนั้นแหละครับ ก็คือปลากระพงแม่น้ำนายที่ใหญ่มาก ปลกระพงแม่น้ำนา ครั ย บ ก็ต้องการครับ เป็น ชมต่อ ที่ ครับ เดียวในโลกนะครับที่ยังมีโอกาสจับปลากระพงได้100 โลอยู่ ชมต่อครับ ตรงนี้ใช่ไหมครับ อุทยานที่ว่า ใช่ครับเมืองชินสันฟอร์ โอ้ น้ำตก นี่คือน้ำตก เม เม อ อ ร์ ร์ ชิ ชิ น น สั สั น นนะครับ น้ำตกนะถ้าด้านขวาคือเมอร์ชินสันเดิมนะครับ ครับ มันกว้างแค่7 เมตร และสูงเกือบ50 เมตร แต่ด้านซ้ายที่กว้างๆอันนี้ก็คือที่เป็นอันเดิม ครับ แต่ตอนที่ยูกันดาเป็นอินดิเพเดนต์เนี่ย ครับ เขาเรียกว่าฟรีดอมฟอร์น้ำมันท่วมแล้วก็ถล่มจนมันดันน้ำตกขึ้นมาอีกน้ำตก อ๋อ ห มั นึ่ น ง น้ำตกเกิดขึ้นใหม่ น้ำตกเกิดขึ้นใหม่ อ๋อ ตอน 1962 ครับ ตอนที่ยูกันดาได้อินดิเพเดนต์จากบริติชนะครับ อ๋อ อันเนี้ยก็ คือเป็นเอกราช คงไปอยู่น้ำอย่างนี้ จากทาง เขาเลยตั้งชื่อว่าฟรีดอมฟอร์ อ่า นะครับ อ๋อในช่วงเวลานั้นพอดี ใช่นะดูเกรดของน้ำนี่คือทั้งลึกทั้งแรง โอ้โห นะครับในโลกเนี้ยความแรงของน้ำมันอยู่ได้ถึงเกรด 6 ที่อันตรายที่สุดในการที่เราจะไปและนี่คือจุดที่ผมตั้งใจว่าจะไป เพราะมันเป็นช่วงที่น้ำอับนะครับแล้วก็น้ำมันจะนิ่งพอที่จะสามารถไปตกปลากระพงได้ ถึงแล้ววันนี้สันฟอร์เนี่ยในเรื่องมอนสเตอร์นะครับ โอ้ใหญ่มากอ่ะใหญ่แบบใหญ่แบบโอ้โหน้ำแรงมากทุกคนน้ำวนเลยโอ้โห เดี๋ยวคุณซุปขอพักตรงนี้สักครู่ครับ ตรงนี้มีน้ำวนด้วย น้ำวนเกิดจากน้ำตกไหม น้ำตกกระแทกกับกระแสน้ำกระ แล้วมัน แท ทำ ก ให้เกิดน้ำวน ครับคือเป็น นั่นห โบ มายความ กู ว่าคนที่ขับเรือต้องรู้ว่าตรงไหน ต้อง ไป รู้ ไม่ ร่อง ได้ น้ำใช่ครับ สักครู่นะครับ เราไปไหมครับ ไปน้ำตกที่แรงมากและอันตรายมากแล้วก็มีน้ำวน ช่อง YouTube อยู่ตรงไหนคะเดี๋ยวตามดูตรงนั้นเอา เราสะดวกช่อง YouTube อยู่ตรงไหนอ่ะช่องอะไรช่อง ต้ อะ อง ไร ครับ m.tup ครับ m.tup ฝาก ครับ ติดตามถ้า ใช่ สนใจ ครับ เรื่องการท่องเที่ยวผจญภัยนะครับ อืม เอาเป็นว่าถ้าไม่อยากไปด้วยตัวเองก็ โอ้นี่ ศึกษาผ่านทัพเนี่ยครับ โอ้ดูนี่ก็สนุกนี่เหมือนอยู่บนเรือเลยครับ พี่ตื่นเต้นแล้วตื่นเต้นแล้ว ตื่นเต้นมากเลย พอแล้ว หน่อยไปไหมพี่ จบที่ไซโยกครับ งั้นฝากครับ ได้ครับ เที่ยวเผื่อพวกเราเอาไปกันต่อครับโอ้ยอื้อหือดูความแรงครับ โอเคไป อันนี้เรากำลังเดินไปที่จุดนั้นที่เรามองจากยอดนะครับ เมื่อสักครู่ที่เรามองลงไป ใช่มอง ใช่ไหม มอง ที่ ผ บอก มมองว่า น้ำทึบ ตรง ที่ เนี้ย ว่าใช่ ต ไหม รงเนี้ย ครับ มี ซึ่งส่วนมากเขาไม่พาคนไปกัน อ่า เพราะเขาว่าดูว่าเราไปได้ไหมเราเดินได้ไหมส่วนมากก็จะตกกันบนเรือ แต่ผมคิดว่าจุดเนี้ยมันเป็นจุดที่น่าสนใจ และทางที่ไปมันไม่ใช่ทางคน อย่างคนเนี้ยเขาก็ไม่เคยไป ทัพจะไปตกปลาอะไรครับ ตอนนี้จะไปตกกระพงครับ อ่า ไปตกปลากระพง คือตอนเนี้ยเราหลง เอาพูดจริงๆเราหลง เพราะเราเดินส่วนมากเป็นทางที่ เพราะว่า ช้าง ไก มา ด์ เดิ คนนี้ก็ไม่เคยไป ไม่เคยไป เรามองจากข้างบนแล้วเราวางแผนไปกัน แต่เนี้ยเราเดินมาจนออกมาได้ แต่เนี้ยคือมีกลิ่นช้างตลอดเลยสิ่งที่กลัวที่สุดก็คือช้าง โอ้ถ้าเจอช้าง แอฟริกา อันตราย ครับ มันไม่ใช่ทะเลทุกคนเหมือนทะเลเลยอ่ะดูลื่นมากนะเนี่ยลื่นมากต้องระวังเหมือนทะเลเลยโอ้โหถ้าตกไปนี่จบเลย ปกติไม่ค่อยเฉยชูชีพนี่ใส่ชูชีพเลยนะน คือผมมองว่าตรงเนี้ยน่าจะเป็นแหล่งที่ลูกปลาเหยื่อจะมาหลบน้ำที่มีกระแสแรง แล้วก็จะมีก ลู ระ ก พง ปลาเหยื่อ วง ที่ว่าหมายถึงปลาตัวเล็กเหรอครับ ปลาตัวเล็กที่เป็นอาหารของปลาตัวใหญ่ โอเค นะครับ แล้วหินเหล่าเนี้ยจะเป็นแหล่งที่อยู่ของ โอ้ทัพ ปลา แต่ถ้าตกลงไปไม่สนุกเลยนะครับ คือถ้าเนี่ยหลุดไปก็หลุดไปเลย นี่คือเป็นที่หนึ่งที่น่ากลัวที่สุดในการตกปลาเพราะมันลื่นมากแล้วก็น้ำแรงมากๆ เปียกตลอดเวลานะสุดยอด นี่คือมันมีละอองน้ำตลอด ละอองน้ำตลอดครับ คือที่ไกด์เขากลัวคือน้ำมันซัดขึ้นมาขึ้นแล้วก็จะพา นี่ เรา ฮะ ดูดแล้วเรา ลุง ไป ลุงกินน้ำขึ้นเลยฮะ ใช่ครับ คือตอนนี้เราสิ่งสำคัญที่จะตกปลาตรงนี้ได้ คือเราต้องเข้าใจกระแสน้ำมากกว่าเหยื่อที่ใช้ด้วยซ้ำโดนแล้วทุกคนโดนแล้วโอ้
ตัวนี้กระโดดแล้วหลุดไปครับ อ๋อ ตัวนี้เป็นตัวค่อนข้างใหญ่ครับเห็นตัวอะไรตอนมันกระโดดหลุด ประมาณสักกี่กิโลครับ ตัวนี้ประมาณ10 โลครับ มันอยู่ตรงเนี้ยเหยื่อนามิกิโดนแล้วโดนจนได้อ่ะโอ้ตัวนี้มี10 กว่าโลได้เห็นตัวเลยอ่ะต้องไม่ให้เบรกออกเลยอ่ะเมื่อกี้เบรกมันออกได้อ่ะโอ้ แล้วมันจะมีจุดเดียวที่เหยื่อลงไปแล้วหมุนมาด้วยความเร็วที่ผมหมุนน่ะเพื่อจะอยู่ตรงที่ปลามันล่าพอดีนะครับเห็นว่าผมตีจะอยู่ที่จุดเดิมผมไม่สามารถตีด้านขวาได้เลยเพราะน้ำมันแรงมาก นานไหมครับ ที่เราไปอยู่ตรงนี้ครับ อ๋ออันนี้ผมอยู่ประมาณครึ่งวันครับอยู่ประมาณครึ่งวัน คือทุกครั้งที่ตีไปไม่ใช่ว่าเหยื่อปลอมของเราอ่ะมันเป็นปลาปลอมมันจะสามารถว่ายได้ถูกต้องนะครับ โอ้นี่คือเขาต่อแล้วใช่ไหม นี่ ครับ ตอนนี้เขากินแล้วครับนี่ผมตั้งใจมากขึ้นแล้วเพราะตัวแรกหลุดไป คือเราต้องเอาปลาออกจากจุดนี้ให้ได้ เพื่อไปจุดที่น้ำอ่ะมันเบาที่สุด อ๋อเพื่อเราจะได้ดึงเขาขึ้นมาได้ ใช่แต่ว่าถ้าเราปลาไปทางขวา มันก็จะหลุดไปตามกระแสน้ำแรง แต่มัน นะครับ มันดูลื่นเลยนะครับ โอ้ลื่นมาก โอ้พี่ซุปกลัวทับลื่นแล้วลื่นแล้วมันน้ำก็จะดูดไปครับเหมือนเนี่ยน้ำดูดไปแล้วก็ไปเลย เฮ้ยโอ้ มิชชั่น 1สำเร็จแล้วนะซุปเปอร์ฮันเดมิชชั่น 1นะครับตกปลา เห็นไหมว่าเหยื่อมันจะติดอยู่ตรงที่เป็นจุดที่แข็งของปลา ตัวนี้ นะค เท่า รับ กับกระพงว่าเราเลยนะกระพงไม่น้ำนะ ประมาณกี่กิโลครับ ตัวนี้ประมาณ5 กิโลครับ เนี่ยดูคลิปหลังนี่คือนะบ่งบอกเลยพอมันน้ำหนาวจะตั้งมากโอ้โหมันเป็นกระดูกอะแข็งมากเลยตัวเนี้ยนะปลาสำหรับดูลูกเหยื่อเลยนะครับว้าวโอเคไปกับน้ำเลยแล้วกันนะไปไปมิชชั่นต่อไปของเราเราไปดูกันนะครับภารกิจต่อไปนะเดี๋ยวมาจับกันว่าวันนี้เราได้ภารกิจอะไรนะครับรู้ไหมพอมันดูกล้องเด้อดึงขึ้นไหมฮะ นี่คือภารกิจจากรายการครับ ให้ทัพตกปลาให้ได้น้ำหนักมากกว่า 20 กิโลกรัม นี่คือโจทย์ที่เรามอบหมายให้ทัพนะครับ ครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่ภารกิจนี้นะครับซุปถามนิดนึงว่า พอเราตกปลาตัวแรกขึ้นมาได้ครับ ทัพได้เรียนรู้อะไรจากการเห็นปลากระพงตัวนั้น สิ่งแรกเลยก็คือมันอยู่น้ำแรงขนาดนี้เลยเหรอ คือถ้าเป็นกระพงบ้านเราอ่ะมันไม่มีทางมาอยู่น้ำตกอย่างนี้ เอ๊ะทำไมผมเข้าใจมาตลอดว่าปลากระพงเป็นปลาน้ำเค็มเป็นปลาน้ำจืดเหรอ ปลากระพงเป็นปลาสามน้ำปลากระพงของบ้านเราเป็นปลาสามน้ำที่อยู่ตั้งแต่เอเชียถึงออสเตรเลีย เป็นปลาสามน้ำอยู่ได้ทั้งน้ำจืดน้ำ แต่ กร่อย ที่ และ เรากิน น้ำ ส่วน เค็ม ใหญ่เป็นน้ำเค็มไหมหรือน้ำจืด เป็นปลากระพงสามารถเป็นกระพงเลี้ยงน้ำกร่อยน้ำกร่อยครับนะครับเขาไปอยู่ แต่ ทะเล นี่คือเขาอยู่น้ำจืดได้ด้วย อันนี้คือกระพงแม่น้ำนายที่อยู่ได้น้ำจืดอย่างเดียวเท่านั้นไม่ออกทะเล หน้าตาเหมือนกัน แต่ว่ามีร่างกายที่ต่างกันนิดเดียว ครับ นิดเดียวนะครับแต่ใหญ่กว่าแต่อยู่ในน้ำจืด 100%และสิ่งที่ผมได้เรียนรู้ตรงนี้ก็คือ มันอยู่ในน้ำจืดที่เป็นน้ำตกมีกระแสน้ำรุนแรง ไม่คิดว่ามันจะอยู่ได้ ตัวที่ใหญ่ที่สุดในนี้นะครับเดานะเดา ครับ ทับว่าได้ถึงกี่โล ผมว่ามี100 บวกครับ100 บวก แต่สถิติที่เขาได้นะครับคนที่พาไปสถิติได้เขาได้105 กิโล105 กิโลแต่ได้ด้วยการเกี่ยวปลานิลเป็นๆแต่ว่าของเราที่เราชาเลนจ์กันก็คือเราใช้เหยื่อที่เป็นเหยื่อปลอมเหยื่อพลา คือ ส เรา ติ คุย ก กับทัพว่าขอให้ปลาบาดเจ็บน้อยที่สุด แล้วทัพเขาบอกไม่ต้องห่วง เพราะว่าเขาสามารถดูแลตรงนี้ได้ ครับ ด้วยเหยื่อที่เลือกด้วยวิธีที่ตก ครับ นะครับ ความสนุกยังไม่จบครับ รับชมต่อคลิป 2 ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ครับ